สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะวันนี้คุณรตีอยู่ที่เมืองมัสกัตประเทศโอมานนะคะแล้วก็กำลังนั่งรถแท็กซี่ค่ะชมบริเวณรอบๆหรือทั่วๆไปในเมืองมัสกัตประเทศโอมานนี่แหละค่ะเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างการจราจรบนท้องถนนและวิวทิวทัศน์สองข้างทางบนท้องถนนจะเป็นยังไงตามคุณรตีไปชมพร้อมๆ